สับขออยู่ตะกงในน้ำยังอยู่ได้ลูกครับไม่ใส่ไปยังเข้าไปในบ้านเลยไปเช่ากันตรงนี้มีกล้าเอาไปพักพื้นบ้านได้ไหมคุณหมอนะครับเอาไปได้ครับพื้นอยู่บ้านครับได้ครับไปเนาะ